สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ครับวันนี้คลิปนี้ผมจะมาตอบคำถาม Membership ของช่อง Tech Adopt ที่จอยและสนับสนุนช่อง Tech Adopt ชื่อคุณเจ1818นะครับซึ่งคุณเจเนี่ยได้เข้ามาดูคลิปพี่เยอะมากแล้วก็มีคำถามต่างๆนะครับก็ผมเองก็พยายามที่จะจัดเวลาตอบให้รวมทั้งเพื่อนๆคนอื่นนะครับแต่ในฐานะที่ว่าเป็นเมมเบอร์เนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาให้ผมเห็นก่อนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยพวกเราเข้ามาดูคลิปแล้วถามไว้เนี่ยมันอาจจะกว่าจะเห็นหรืออะไรเงี้ยนะครับกลไกของ YouTube เป็นแบบนั้นนะถ้าใครเป็นเมมเบอร์สนับสนุนช่องเนี่ยมันจะฟีดขึ้นมาให้เจ้าของช่องเห็นอย่างรวดเร็วดังนั้นใครเองที่ติดตามช่อง Tech Adopt อยู่อยากจะสนับสนุนช่อง Tech Adopt ในฐานะที่ว่าเฮ้ยความรู้ที่ผมทำเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับพวกเรากดจอยเลยครับเดือนละ50 บาทนะครับสำหรับสาวก Tech Adopt นะมันจะมี50 บาท150 บาทแล้วก็ VVIP ที่เป็น750 บาทนะครับแฟนบันแท้สาว Tech Adopt เนี่ยถ้าพวกเราสนใจนะครับสามารถที่เข้ากดตรงนี้ได้นะครับเข้ามาช่อง Tech Adopt ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยฮะถ้ามุมมองพวกเรามันก็จะมีใช่ไหมครับนี่กดจอยตรงนี้เนี่ยจอยตรงนี้นะครับก็จะมีดนตรีแบบนี้อธิบายให้ฟังว่าทำไมต้องจอยนะครับก็จะมีเหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวกเริ่มต้นที่เหล่าแฟนพันธุ์แท้หมายความว่ารักใครชอบพอกันพี่รักทำแบบนี้เจ๋งเว้ยสนับสนุนนะครับเดือนละ50 บาทนี่แหละนะครับหรือ150 บาทนะครับหรือใครอยากจะสนับสนุนพี่รักเยอะๆก็ไม่ขัดศรัทธานะได้เลยนะครับมีโอกาสจะมาคุยอะไรเด็ดๆให้ฟังนะโอเคนะครับก็นั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยคุณเจเองเนี่ยเขามีคำถามมาว่าอยากให้ช่วยทำคลิปนะโดยหัวข้อที่ผมทำคลิปไว้ตอนนั้นคือเดือนมีนาแล้วพวกเรามีอะไรต้องทำบ้างนะครับหรือมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างระทึกบ้างนะเขาก็มาถามพี่นะถามนี่คุณเจถามละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนอยากให้พี่ไปช่วยงานเลยนะแต่ว่าพี่ก็จะให้คำแนะนำได้จากข้อมูลที่ส่งมานี่แหละเบื้องต้นหรือไกด์ไลน์ให้ได้ระดับหนึ่งนะครับว่าอยากให้ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับการสำรองการวางแผนสำรองใช่ไหมครับการวางแผนสำรองยกตัวอย่างอย่างเช่นโรงแรมมีพื้นที่กว้างเขาน่าจะทำงานโรงแรมคุณเจน่าทำงานโรงแรมนะครับพื้นที่กว้างหรือมีจุดต้องวางอุปกรณ์สวิตช์เกือบ50 ตัวนะครับเกือบ50 ตัวในการวางแผนนะพอดีจอพี่อยู่ข้างขวานะพี่จะหันไปด้านนี้นิดนึงนะพวกเรานะไม่ว่ากันนะเพราะว่าไอจอตรงนี้คือจอคอมพิวเตอร์แต่ไอจอที่อัดจริงๆเนี่ยที่เห็นชัดเจนก็คือฝั่งขวามือนะครับมีจุดวางอุปกรณ์สวิตช์ทั้งหมด50 ตัวทวนนะครับเกือบ50ในทางการวางแผนที่ดีเราควรมีการสำรองสักกี่ตัวครับอาจารย์อันนี้สวิตช์ก่อนอันที่2ก็คือ access point รวมในห้องพักและพื้นที่สาธารณะ180 ตัวควรวางแผนสำรองเท่าไหร่ดีครับโดยสรุปจากคำถามนี้ก็คือเขาถามเรื่องการวางแผนสำรองอุปกรณ์ไม่ใช่สำรองข้อมูลนะสำรองอุปกรณ์หรือสเปร์พาร์ทนะสรุปก็คือสเปร์พาร์ทโดยในแง่ของโรงแรมเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างพอแน่นอนว่ามีพื้นที่กว้างนะครับพื้นที่ให้บริการสำหรับลูกค้าก็คือลูกค้าใช้ Wi-Fi แล้วแต่แน่นอนว่า Wi-Fi เองเนี่ยเวลาจะติดตั้งด้วย Wi-Fi ก็ต้องมีสวิตช์ PoE สวิตช์นะครับที่พูดเนี่ยน่าจะเป็น PoE สวิตช์ไม่น่าจะใช่สวิตช์ธรรมดาหรืออาจจะมีบ้างแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็น PoE สวิตช์แล้วก็มี Access Point กระจายประมาณเท่าไหร่เนี่ย180 ตัวถือว่าไซส์โรงแรมก็ประมาณนี้แหละนะครับ100 ตัว180 ตัวนี้ถือว่าเยอะไหมถ้าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ขนาดกลางเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับพื้นที่กว้างแน่นอนก็ธรรมดานะครับมันต้องกว้างอยู่แล้วนะทีนี้เนี่ยหลักการคืออย่างนี้ครับคุณเจฮะตอบคำถามเจอย่างนี้ครับว่าอันดับแรกสิ่งที่ก่อนที่จะเข้าสู่ว่าตอบคำถามว่าแล้วจะวางแผนในการสำรองอุปกรณ์หรือสเปร์พาร์ทยังไงดีเนี่ยก็ต้องถามเท้าความกลับมาก่อนว่าระบบปัจจุบันที่นะครับเราดูแลอยู่เป็นเครือข่ายให้บริการระบบ Wi-Fi ของโรงแรมแน่นอนในองค์คาพยพโซลูชันนี้มันต้องมีเรื่องสวิตช์ด้วย
นะครับมันต้องมีเรื่องตู้แลกที่เป็น wall rack ตามจุดต่างๆด้วยถูกไหมครับมีเครื่องสำรองไฟสำหรับสวิตช์ด้วยใช่ไหมนะครับเพราะว่าสวิตช์เป็น PoE สวิตช์แล้วก็ให้บริการ access point ต่างๆที่ติดตั้งนะครับคำถามนะครับนี้ก่อนที่จะไปสู่การตอบคำถามว่าจะต้องสเปร์เท่าไหร่อยากจะให้ความรู้พวกเราว่าในการดูแลระบบเน็ตเวิร์กเนี่ยโดยการออกแบบหรือ strategy หรือการวางหมากในการที่จะทำระบบเน็ตเวิร์กเนี่ยอันที่หนึ่งเลยสำคัญมากก็คือ root ของเน็ตเวิร์กนะครับดีไซน์เน็ตเวิร์กโทโปโลจีที่เราวางเนี่ยในโรงแรมเรามี root ไหนบ้างรูทของเน็ตเวิร์กมันจะเกี่ยวข้องกับสายเคเบิลใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟเบอร์โซน A นะครับโซน A มีจุดที่เป็น distributed switch ตรงไหนบ้างเพื่อที่จะกระจายไปสวิตช์ตัวอื่นและให้บริการ access point นะครับ by design นะครับเส้นทางของสายเน็ตเวิร์กนะครับที่เราทำการ uplink กันไปไอ้พวกนี้สำคัญเหมือนกันโดยมากลักษณะเหล่านี้จะตั้งเป็นตู้ wall rackกันน้ำถ้ามันอยู่ตามอาคารก็เป็นตู้ wall rack ธรรมดาใช่ไหมครับในตู้ wall rack ก็จะมีสวิตช์1ตัวแน่นอนว่าอาจจะมีถาดไฟเบอร์ถ้าเรามีการสไปซ์ไฟเบอร์ใช่ไหมเป็นจุดนะครับจุดนั้นอาจจะมีไฟเบอร์เทรย์แล้วก็จิ้มเข้าสวิตช์นะครับแล้วก็เป็นจุดกระจายตรงนี้ในแง่ของดีไซน์อยากให้พวกเราไปทำความเข้าใจซะว่า Network Topology กับ Network Uplink ของในโรงแรมเนี่ยของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างจิ้มยังไงเพื่อให้เราเข้าใจความสัมพันธ์เพราะบางครั้งเนี่ยบางกรณีเนี่ยมันเป็นลักษณะการมันไม่ใช่ Star Topology เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมี Uplink ต่อ Uplink และต่อ Uplink ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามองไม่ออกด้วยตาเปล่านะครับดังนั้นเนี่ย by design ต้องไปดูด้วยเพราะเราจะได้อ่านเกมออกว่าถ้าลักษณะการเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเป็นเชนดังนั้นมันจะมีจุดที่นะครับเมื่อมันต่อกันไปเรื่อยๆมันอาจจะกลายเป็นว่าตัวใดตัวหนึ่งตายเนี่ยมันอาจจะตายทั้งหมดที่เหลือนะครับดังนั้นจะส่งผลกับเซอร์วิสนะครับการเชื่อมต่อแบบนี้เขาเรียกว่าต่อแบบเชนใช่ไหมต่อไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าต่อแบบอนุกรมต่อไปเรื่อยๆไอ้แบบนี้ไปดูดีๆไม่รู้ว่าเราไม่ใช่คนทำคนแรกนะครับแบบที่2มันจะคล้ายๆแบบต่อแบบนี้แต่มันเป็น Star Topology มันอาจจะมีจุดหนึ่งที่เดินนะครับสายออกจากคอสวิตช์ในห้อง Data Center เป็นไฟเบอร์วิ่งมาอยู่จุดหนึ่งแต่จุดนั้นอาจจะเป็นจุดสไปซ์ไฟเบอร์ออปติกอาจจะวิ่งมาเป็นไฟเบอร์นะครับ4คอ8คอ16คอหรือ24คอหรือมากกว่านั้นแล้วมาลงตรงนี้แล้วเป็นไฟเบอร์เทรย์นะครับแต่ตู้วอลแล็กนี้ก็อาจจะมีสวิตช์จิ้มแต่มันนะครับมันเป็นศูนย์การกระจายการเชื่อมต่อไฟเบอร์แน่นอนว่าไฟเบอร์ออปติกมันไม่ได้ใช้ไฟมันใช้แสงถูกไหมครับแต่มันหยุดจุดนี้นะครับดังนั้นสวิตช์ตัวนี้ตายมันไม่เกี่ยวกันดังนั้นก็ไปดูนะครับอาจจะเป็นหลายๆที่อย่างที่ผมดีไซน์ให้จะไม่เอาสวิตช์มาพ่วงกันพวกเรารู้ใช่ไหมครับแต่มันอาจจะมีดีไซน์ว่าจุดที่มันเป็นจุดไฟเบอร์สไปซ์และเป็นเทรย์เพื่อที่จะ distributed ไปยังสวิตช์ตัวอื่นด้วยเนี่ยอันนี้สำคัญดีไซน์แบบนี้จะดีคือต่อให้จุดนี้สวิตช์ตัวนี้ตายมันไม่เกี่ยวกันสวิตช์ตัวที่อยู่ในชุมสายตรงนี้เป็นแค่สวิตช์ที่ให้บริการโซนนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไฟเบอร์ก็กระจายไปสู่วอลแล็กที่มีสวิตช์ distributed ตัวอื่นที่ให้บริการ access point อันนี้ต้องไปดูด้วยแต่ละโซนเป็นไปทางไหนบ้างรูททางไหนนะครับเราจะได้มองภาพออกต่อมานะครับแต่ละจุดที่มี distributed switch ที่ให้บริการ access point มีจุดไหนบ้างและแต่ละจุดให้บริการ access point กี่ตัวไหนบ้างอยู่โซนไหนเราควรจะมี diagram แบบนี้ cover โซนไหนนะครับถ้าสมมุติว่าเรามี tool ในการที่จะ monitoring ก็ยิ่งจะง่ายถ้าเรามีตาทิพย์ก็ยิ่งจะง่ายแน่นอนว่าคุณเจที่ถามผมเนี่ยอาจจะมีซอฟต์แวร์ในการจัดการ monitoring พร้อมทั้ง map ทำโซนของ Wi-Fi ซึ่ง Wi-Fi ขนาด100 กว่าตัวเนี่ยมันถ้าจะให้ดีเนี่ยนอกจากมี tool monitoring แล้ว
ที่จะเห็นว่า alive ใช่ไหมครับซึ่ง tools controller ต่างๆปัจจุบันเนี่ยมันทำได้แล้วอย่างนี้ต้องมี controller อยู่แล้วแต่ถ้ามี tool ลักษณะที่เป็นมีแผนที่โรงแรมแล้วก็มีแมปแล้วก็มีสีเขียวเหมือน PRTG หรือเหมือนตัวไหนก็ได้ที่มีแล้ว mapping แผนที่โรงแรมเข้าไปเนี่ยยิ่งจะดีนะครับแล้วแมปกับ signal ว่าเห็นเท่าไหร่แน่นอนเป็นการลงทุนแต่มันจะทำให้เราเห็นเรื่องของ visualization visibility ทำให้เราจัดการระบบได้ง่ายอันนี้นะครับก่อนที่จะเข้าสู่ตรงนี้เนี่ยพี่อยากให้เราไปลองสำรวจระบบหรือนั่งนึกว่าระบบเรามีแบบที่พี่รักบอกหรือเปล่านะมี system diagram network diagram นะครับทั้งในแง่ของ logical และก็ในแง่ของ physical นะครับซึ่งเราจะได้เห็นทั้ง1ออกจากห้อง data center network ที่วิ่งไปชุมสายเป็นยังไงชุมสายไปเป็น fiber trace ไป center และกระจายไปที่ตรงไหนบ้างให้บริการ AP โซนไหนบ้างนะครับการที่เรารู้ต้นทางปลายทาง uplink เวลาเกิดปัญหาจะ troubleshooting ง่ายและปัญหาของ AP บ่อยครั้งไม่ใช่เรื่องแค่อุปกรณ์ access point เสียแต่บางครั้งมันเกี่ยวข้องกับ routing หรือแม้กระทั่งเรื่อง loop ในบางทีนะครับปัจจุบันคงน้อยนะเรื่อง loop เพราะว่าถ้าใช้เทคโนโลยีดีมันมีป้องกัน loop มันมี loop guard มี DSCP guard อะไรก็ว่ากันไปก็แต่ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีใช้นะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของการสำรองอุปกรณ์หรือ spare part นะครับส่วนที่1เลยสวิตช์นะครับสำหรับพี่รักเองเนี่ยพี่รักก็ต้องบอกว่าบริษัทของพี่รักเองเนี่ยเวลาเราดีไซน์อะไรพวกนี้เราจะเทสอุปกรณ์นะครับเรามีอุปกรณ์สวิตช์ทั้งแบบธรรมดา PoE ที่เป็น High End Brand ก็มีที่เป็นแบบ Middle Class ก็มีนะครับที่เป็นแบบกึ่ง Business กึ่ง Small Business หรือกึ่งโซโหหรือกึ่งโฮมยูทก็มีเหมือนกันนะครับใช้ทั้งงาน Access Point ใช้ทั้งงาน CCTV เพราะมันเป็น PoE Switch เหมือนกันดังนั้นเนี่ยพี่เองเนี่ยจะศึกษาและจะทดลองอุปกรณ์นะครับเพื่อที่จะอะไรลดคอสดังนั้น by design เอาส่วนที่1ก่อนนะครับสำหรับ Switch เองเนี่ยสมมุติเรามี50ตัวนะครับสมมุติว่าเรามี50ตัวจริงๆเนี่ยเขาก็มีวิธีการที่จะสแปร์นะอย่างเช่นมี50ตัวสมมุติ 10% ของ50ตัวคือเท่าไหร่5ตัวใช่ไหมครับ 10% ใช่ไหม50ตัวเนี่ย 10% ของ50ก็คือ5ตัวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะสแปร์5ตัวจำเป็นหรือเปล่าเริ่มต้นวิธีคิดกันนะมี50ตัวสวิตช์ PoE สวิตช์ PoE จะราคาสูงขึ้นอยู่กับแบรนด์แต่คำถามคือเราจะสแปร์ใช้หลักการ 10% 5ตัวดูจะเยอะไปสัดส่วนสแปร์หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราวินิจฉัยว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่โดยไม่อ้างสูตรหรือหลักการใดๆทั้งสิ้นนั่นก็คือการที่เราเมนเทนระบบมาเมนเทนแนนซ์ระบบมาปี2ปี3ปีเราจะเห็นสถิติว่าอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้ยี่ห้อที่เราเลือกใช้นั่นน่ะ1เสีย1เสียหรือไม่บ่อยหรือไม่นะครับถ้าบ่อยอย่างเช่นสวิตช์เสียบ่อยกระจายหรือเสียบ่อยแบบกระจุกกระจายคือเดี๋ยวก็โผล่ตรงนี้เสียตรงโน้นตรงนั้นเสียโอเคก็ต้องดูว่าแบรนด์นี้สถิติแบรนด์ที่เราใช้มันเสียเยอะปีนึงเสียเท่าไหร่ถ้าปีนึงแค่เสียตัวเดียวหรือปีนึงเสีย2ตัวมันจะเป็นหลักฐานให้เราเก็บสถิตินี้ไว้นะครับดังนั้นเสียพร้อมกันไหมเสียทีหนึ่ง3ตัว4ตัวไหมซึ่งจากธรรมชาติจากประสบการณ์พี่รัก99บอกได้ว่ามันไม่ได้เสียแบบนั้นมันมีโอกาสเสียแต่มันมี
ถ้าไม่สแปร์เลยผิดแต่ต้องสแปร์เท่าไหร่เหมาะถูกไหมเจจะถามสแปร์เท่าไหร่เหมาะถ้าพี่รักบอกว่ามี50ตัวเอา 10%ถ้ามี100ตัวถ้าคุณมีสวิตช์100ตัว 10% คือ10ตัวถ้าคุณมี50ตัว 10% คือ5ตัว5ตัวถ้าซื้อมาสแปร์ปรากฏว่าสถิติการเสียของเรามันเสียปีหนึ่งตัวเดียวอันนี้ 10% ก็ไม่ใช่ละต่อมาอุปกรณ์ที่เราเลือกใช้1ถ้ามันเสียเคลมไวไหมถ้าเสียแล้วเคลมไวไหมเคลมแบบไหน on site service เลยไหมมีนะสวิตช์ที่ on site service มีหรืออีกแบบก็คือนะครับวินิจฉัยปัญหาแล้วเสร็จปุ๊บก็เคลม7วัน15วันหรือเดือนหนึ่งเราก็ต้องมีข้อมูลเก็บไว้ว่าแบรนด์ที่เราใช้เนี่ยถ้ามันเสียกว่าจะเปลี่ยนได้แน่นอนใช้เวลาเป็น15ถึง20หรือ30วันถ้าแบรนด์ไหนมันเสียโทรปุ๊บเปิดเคสแล้วเขามาเปลี่ยนกลยุทธ์เราอาจจะเปลี่ยนได้แต่แน่นอนคือเคลมไวเปลี่ยนเลยทันทีกับเคลม30วันกลยุทธ์เราจะแตกต่างกันมันจะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันถ้าอุปกรณ์นี้เคลม30วันก็ยังไม่ได้ของเดี๋ยวกลัวอีกอันนึงอาจจะเสียได้อัน2อาจจะเสียได้แต่ไม่เคยเสียเกิน5ตัวพร้อมกันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าอันนั้นเราจะต้องคิดหนักแล้วถ้าสมมติว่าการเคลมอุปกรณ์ที่เราใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็น access point หรือ switch นะใช้หลักการเดียวกันเลยอันที่1เก็บสถิติว่าแต่ละปีเนี่ยที่ใช้งานเสียกี่ตัวเสียจุดเดิมๆเสียพังแล้วพังอีกอาจจะเกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้าหรือต่างๆต่อให้เปลี่ยนใหม่มันก็อาจจะเสียแต่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเรื่องสแปร์นะก็ต้องไปแก้ไขปัญหาที่รูทคอสของจุดนั้นที่มันเสียบ่อยๆไฟกระชากไฟตกไฟอะไรก็ว่านไปอันนั้นไปแก้ไขอีกคนละเรื่องนะครับแต่หลักการที่คุณจะสแปร์ก็คือที่พี่รักบอกเสียบ่อยไหมหรือมันไม่เสียเลยหรือ 2-3 ปีมันไม่เสียเลยสถิติโคตรทนก็จะเป็นเหตุผลหรือสมมติฐานว่าดังนั้นเนี่ยแทนที่เราจะสแปร์ 5% เราอาจจะสแปร์แค่เท่าไหร่ถ้า 5% ก็5ตัวถ้า 10% 5ตัว 5% ก็2ตัวครึ่งเราอาจจะสแปร์ที่ 2.5% 2ตัว1ตัวเสี่ยงไปเพราะอาจจะมีอีกตัวเสียนะครับดังนั้น1ตัวเนี่ยเบื้องต้นถ้าไม่มีเริ่มต้นที่1ตัวก่อนเพราะมันไม่เสียเลยยิ่งถ้าเราเคลมไวสวิตช์ที่เราซื้อหรือ access point ที่เราซื้อเคลมไวพอเสีย1ตัวเปลี่ยนเขาอาจจะเปลี่ยนภายใน3วัน5วันปุ๊บเราก็มีสแปร์ใหม่แล้วแต่ถ้ามากกว่า5วัน7วันเราควรจะมี2ตัวขึ้นกับสถิติการเสียแต่ Pay Safe ในสัดส่วนเหล่านี้ด้วยสถิติของแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่พี่บอกว่าคุณควรจะสแปร์ไว้สัก3ตัวนะครับถ้าโรงแรมจริงๆสแปร์ไว้3ตัวหรือ4ตัวที่4เนี่ยเอาไว้ในกรณีอย่างเช่นเอาไว้ในฉุกเฉินนะครับถ้าสวิตช์สแปร์2ตัวหรือ3ในสัดส่วนสวิตช์ในกรณีนี้นะแต่ไม่เสมอไปขึ้นกับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้มันมีสถิติการเสียบ่อยขนาดไหนแต่อุปกรณ์ที่เราใช้งานมามันอาจจะไม่เคยเสียแต่มันเก่าขึ้นเรื่อยๆมันอาจจะเสียเราก็ต้องมีสแปร์อย่างน้อย1ตัวน้อยไป2ตัวก็เริ่มจะเหมาะสมในแง่ของการลงทุนแต่3ตัว Play Safe 3ตัวไปดูสัดส่วนแล้วกัน3ตัวเนี่ยเหลือสวิตช์แต่ถ้าเกิด
เสียเยอะแยะมากมายนั้นอาจจะเป็นปัญหาของรุ่นนี้และสวิตช์ยี่ห้อนี้แหละคุณควรจะเปลี่ยนเรื่องของสวิตช์เป็นแบรนด์อื่นด้วยนะครับได้ลองทดสอบกับการสเปรย์เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสเปรย์แบบยี่ห้อนั้นเป๊ะก็ได้สเปรย์ยี่ห้ออื่นที่คุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาดีกว่าปัจจุบันเนี่ยเน็ตเวิร์กสวิตช์ทั่วไปที่เป็น PoE นั่นโน่นนี่เนี่ยผมบอกเลยว่าแม้กระทั่งแบรนด์ Cisco แบรนด์ Aruba ถ้าไม่ยึดติดกับแบรนด์ยังมีแบรนด์อื่นๆอย่างเช่น TP-Link หรือแบรนด์ D-Link หรือแบรนด์อื่นๆนะครับที่มีนะครับแต่แน่นอนว่าอย่างที่เคยใช้ D-Link PoE Switch โอเคมาก TP-Link ราคาดีนะครับใช้งานได้กลุ่ม Jetstream กลุ่มอะไรเงี้ยได้นะครับช่วยลดคอสพอสมควรถ้าเทียบกับกลุ่มคลาสสิกกลุ่ม SMB ของพวก Cisco หรือ Aruba หรือนะครับหรือแม้กระทั่งลุยเจียก็อาจจะช่วยได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะชอบแต่ชอบไม่ชอบเนี่ยหมายความว่าต้องเทสลักษณะและคุณสมบัติความทนทานด้วยนะครับ Access Point เนี่ยอาจจะต้องดูเป็น180ตัวเนี่ยจริงๆเนี่ย180ตัวเนี่ยสเปร์สัก5ตัว 3-5 ตัวดูจากสถิติถ้ามันเสียมันก็จะเสียเป็นบางจุดนะครับถ้าจะสเปร์มากกว่านี้มีตังสเปร์ก็ย่อมได้แต่ด้วยความคล่องตัว180ตัวสัก5ตัวนะครับอยู่ราวๆเนี่ยไม่เกิน5ตัวนะแต่ถ้าสมมติมันเสียไม่บ่อยมันทนทานเหลือเกิน 3-5 ตัวนะถ้ามันเสียตรงนี้แล้วมันอาจจะเสียจุดนี้แล้วมันอาจจะเสียจุดนี้ในช่วงหนึ่งในช่วง overlap time เนี่ยช่วง1 เดือนถ้ามันเสียดูสถิติสูงสุดว่ามันอาจจะไม่ได้เสียพร้อมกันแต่มันเสียทีหลายจุดสูงสุดพร้อมกัน3 จุดเราอาจจะสเปร์5 ตัวแต่ถ้าเสียพร้อมกันมันเคยเสียมาแล้วจากสถิติเนี่ยเนื่องจากโรงแรมมันกว้างเสียพร้อมกันที5 ตัว5 จุดมันก็ไม่แปลกเพราะมันเยอะเราก็ต้องมาดูว่าเราอาจจะต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่มันอาจจะไม่ใช่ 10% ของ100คือ10ตัวถูกไหมครับ180ตัวเนี่ย180ตัวเนี่ยก็10% ก็8ตัวมันต้องเป็น18ตัวไม่ใช่ละนะครับดังนั้นมันควรจะเป็นสถิติที่อ้างอิงจากการใช้งานแล้วมันเคยเสียและเสียสูงสุดในช่วงเวลา overlap อย่างเช่นช่วง1 เดือนหรือช่วง2 เดือนที่อาจจะสลับกันเสียสูงสุดเท่าไหร่แล้วก็บวกไปสัก2นะครับมันเคยสูงสุด3บวกไปสัก2ก็เป็นสเปร์5นะครับก็เผื่อไว้ในระหว่างที่มี5นะครับเผื่อมันเกิดฉุกเฉินเอาไปใช้หน้างานในงานโรงแรมสัมมนาบางจุดขยายจุดนะครับก็อันนี้ก็อยู่ที่สัดส่วนและวิธีคิดก็ประมาณนี้มันไม่ได้มีสูตรสำเร็จแต่ถ้าจะบอกว่าสูตรสำเร็จก็อย่างเช่นนะครับ 5% ถึง 8% นะครับถ้าไปบอกแบบนี้มันจะทื่อๆมากเกินไปแล้วมันจะทำให้กลายเป็นคุณไปยึดติดแล้วลงทุนสูงนะครับดังนั้นดูหลักการจากที่พี่ลักษณ์บอกจะทำให้คุณเองเนี่ยนะครับลดคอสในการที่จะสแปร์ไม่มากเกินไปและเมื่อเกิดเสียเรายังมีอุปกรณ์ในการที่จะสแปร์ได้ทันใช่ไหมได้ครอบคลุมการเสียนะครับแต่อยู่มาปีนี้มันอาจจะใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับถ้ามันเริ่มมีอาการว่าเสียมากกว่าสถิติเดิมที่เคยเสียแล้วเราต้องเคลมเยอะกว่าเดิมและระยะเวลาเคลมนานแฟกเตอร์ตรงนี้จะต้องถูกคิดในการที่จะสแปร์เพิ่ม5 ตัวด้วยที่มันยาวนานและเสียเยอะขึ้นด้วยที่อายุการใช้งานของอุปกรณ์มันเริ่มเยอะขึ้น5 ตัวที่เรามีอยู่แล้วเราอาจจะทำงบสแปร์ซื้อของรุ่นใหม่ที่อินทิเกรตกับระบบเดิมได้และได้เทคโนโลยีใหม่ด้วยเพิ่มอาจจะ2 ตัวนะครับก็เป็น7 ตัวเนี่ยโดยสัดส่วนนี้มันจะอยู่ที่5%ไม่เกิน 10% อย่างได้แต่ไม่ใช่เริ่มต้นที่ 10% เริ่มต้นที่สถิติการเสียก่อนเริ่มต้นที่การพิจิตรอาการเสียและรวมทั้งอุปกรณ์ที่เราซื้อเนี่ยมันเคลมเร็วถ้าเคลมเร็วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อสแปร์เยอะเราอาจจะเผื่อสแปร์เท่าเดิม5นะครับเพราะมันโรเตทเร็วเคลมปุ๊บ
สต็อกในการสแปมมันก็ยังเท่าเดิมถ้าเคลมไวอันนี้ดีต้องมีข้อมูลระยะเวลาเคลมจดสถิติบันทึกสถิติพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ดูว่าอุปกรณ์ที่เราใช้นะดูหน่อยว่ามีอุปกรณ์อื่นทดแทนที่คอสมันต่ำลงมาไหมถ้ามีเอามาทดลองใช้จะได้รู้ว่านอกจากเรายึดติดกับแบรนด์บางแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาดีกว่าครึ่งและใช้ปี2ปีไม่มีปัญหาเลยก็โคตรคุ้มทุนแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะได้ select เทคโนโลยีเอามาใช้ในองค์กรได้อย่างถูกต้องนะครับแต่ต้องมีคุณสมบัติอย่างเช่นมันทำ VLAN ได้มันเป็น Layer 2อย่างเงี้ยหรือ Layer 2 plus เราแค่ต้องการพวกเนี้ยก็จบทำ VLAN ได้จบโอเคไหมครับหลักการที่พี่ลักษณ์บอกนะครับดังนั้นไปดูสถานการณ์ของตัวเองนะครับสถิติการเสียนะวิเคราะห์การเสียให้ถูกต้องอะไรเสียซ้ำเสียซากเกิดจากระบบไฟฟ้าหรือเกิดจากอะไรบางอย่างจุดนั้นก็ต้องวิเคราะห์ให้ขาดเพราะเดี๋ยวมันก็จะเสียบ่อยๆแต่คนละเรื่องแต่มันเสียมันต้องมีสแปร์แต่เดี๋ยวก็สแปร์พังเทียบบ่อยๆสแปร์อาจจะหมดปัญหาต้องแก้ไขปัญหาถูกจุดไปดูเรื่อง Network Root ของ Network by Design ต้องมี visibility สามารถมองเห็นนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดรวมทั้ง Map กับ Location ที่เรามีไอ้นี้จะช่วยเราในการทำงานให้ง่ายได้นะครับและที่สำคัญเรื่องการ cover ของ Signal ของ Wi-Fi มันเป็นเรื่องที่ก็ต้องบอกว่าเมื่อคุณเป็นธุรกิจบริการก็คือธุรกิจโรงแรมที่จะต้องเอาใจผู้ใช้งานดังนั้นจะลงทุน AP น้อยนิดหลายๆที่นะครับพยายามที่จะให้มีสัญญาณ cover แต่มี AP น้อยๆปัญหาก็คือว่ามันดูเหมือนจะ cover แต่มันจะมีจุดที่สัญญาณอ่อนมากเกี่ยวได้ก็เหมือนเกี่ยวไม่ได้เกี่ยวสัญญาณได้ก็เหมือนเกี่ยวสัญญาณไม่ได้ปรากฏว่า output ก็คือปัญหาการใช้งานก็ติดขัดวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาสัญญาณคือเพิ่มจุด Wi-Fi นะครับเพื่อให้ Wi-Fi มัน cover มีสัญญาณก็ต้องสัญญาณแรงๆไม่ใช่สัญญาณที่แบบไปชนบทอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเรื่อง AP นะก็ต้องเผื่อตรงนี้ถ้ามีแฟกเตอร์บางจุดที่จะต้องเดินไปให้ถึงสัญญาณครอบคลุมก็ต้องทำให้ครบนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำแหละครับจากพี่นะหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะน้องเจเข้ามาฟีดแบ็กด้วยล่ะนะครับใครที่มีคำถามลักษณะอย่างนี้ผมอาจจะไม่ได้บอกวิธีแก้ปัญหาสักทีเดียวแต่ให้แนวคิดได้นะครับและแนวคิดที่พี่ลักษณ์ให้จากประสบการณ์มันแก้ปัญหาได้แน่นอนแล้วก็ฟันธงให้ได้ว่าวิธีหลักคิดนี้มันเวิร์กนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tech Adopt และมาจอยเมมเบอร์ให้พี่เยอะๆนะโอเคสวัสดีครับ